ยุดดูก่อนใครจะไปคิดว่ารถไฟก็พ่นไฟได้เคยเห็นไหมรถไฟไอน้ำสุดคลาสสิกที่ตอนกลางวันดูสงบเงียบแต่พอตกดึกกลับเปลี่ยนไปเป็นคนละคันนี่ไม่ใช่เวทมนต์หรือกลโกงอะไรนะแต่ความจริงมันคือถ่านหินที่ยังเผาไหม้ไม่หมดซึ่งทำให้เกิดประกายไฟและลูกไฟพุ่งออกมาอย่างน่าอัศจรรย์เป็นภาพที่ทั้งน่าตื่นเต้นและสวยงามจนแทบหยุดหายใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป